ด่วนพรุ่งนี้เริ่มแล้วระวังฝนฟ้าคะนองลมแรงอีสานตอนล่างกลางตะวันออกและใต้รับมืออิทธิพลลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดนำความชื้นเข้ามาเสริมประกอบกับในวันพรุ่งนี้จะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่แผ่อิทธิพลเข้ามาในขณะที่ช่วงกลางวันหลายพื้นที่มีอากาศร้อนอบอ้าวส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งโดยการกระจายตัวของฝนจะอยู่ประมาณ10-20%ของพื้นที่เท่านั้นโปรดเตรียมตัวรับมือและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด